ยางน้ำปนเด็ดเพราะว่าเอาดำๆมันก็ได้นั่นมันจังหวะเป็นคนเดียวนี่เสียวซุ้มนี่ปุ่นเพราะมันสมประเด็นพันนี่แล้วก็พอละดอกประเด็ดตวง เ
มที่เขาว่าอันใหญ่เลยมันมีประคับตรงนั้นใช่ไหมมันด้วยเห็ดแล้วเสร็จน้อยก็เหลือเป็นน้ำนี่หรอก เอาเนี้ยตองมาตอง คนมาเนี่ยของก็ได้ดอกลูก เมื่อคนบ่ตองเตี๋ย มีนี่หันมีนี่อย่างหลกนี่เอาแก้ตกไปนิดหน่อยเอาน้องไม้มาใส่ก้นเปียกไปฉีดให้เลยเนี่ยน้ำปลาโถมันหลายคนมากเป็นซิมบงกรพันเข็มไอ้กูมาแล้วกูอยากใจจังสิโอ้ยจริงจังด้วยหนัง ขนาดมันมี เฮ็ดแล้วก็เฮ็ดไม่ได้เลย ไม่มันเด็ดเลย โอ้ยหนูจากตอกจากแตกหมดอ่ะเฮ็ดเอาเองบนด้านนั้นจะย้ายเลยเฮ็ดเลยผู้ใดไม่เฮ็ดอยู่นี่นี่มาใส่กันแต่นี่ก็เอานี่กันนี่พับขึ้นเอาไปแล้วนี่ก็ม้วนตัวนี้ลงมัดไปนะอยู่ให้มันนั่นมันพื้นบอก เฮ็ดน้ำก็ย้ายอีก จับส่วนอ๋อขอมันแน่นๆพับลงมัดกันเลย ให้เอาไปมืออื่น พ่อได้ไปเบิ่งไหนมาเนี่ยไปกันทำอาหารกินนะ จับไปได้ แบบ เพิ่มบ่เพิ่มบ่ บอก เด้อ